าฟังนิทานกันแล้ววันหนึ่งที่ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ขึ้นทะเลลูกแล้วลูกเล่าได้ซัดเข้าหาชายฝั่งปลาวาฬตัวหนึ่งกำลังว่ายน้ำด้วยความเพลิดเพลินอย่างสนุกสนานอยู่จู่ๆก็ได้มีคลื่นลูกหนึ่งซัดโดนปลาวาฬเข้าอย่างจังจนทำให้มันนั้นหงุดหงิดและหมดสนุกไปเลยด้วยความโมโหมันจึงได้พูดน้ำเสียงอันเย่อหยิ่งไปว่าเจ้าแกงมาจากไหนกันเหรอฮะถึงได้กล้าทำคลื่นกระทบใส่ฉันอย่างนี้นี่เจ้ารู้หรือเปล่าว่าถ้าไม่มีฉันคอยพ่นน้ำออกมาเขาไม่มีทะเลแห่งนี้หรอกนะเจ้านี่มันช่างกล้าดีจริงๆเลยเมื่อท้องทะเลได้ยินดังนั้นก็ทำเป็นไม่ใส่ใจแต่กลับคงใช้คลื่นนั้นพลัดเอาตัวของปลาวาฬไหลไปตามคลื่นอยู่อย่างนั้นเป็นนานสองนานส่วนเจ้าปลาวาฬก็ไม่น้อยหน้าทำเป็นพ่นน้ำออกมาโชว์เป็นการใหญ่เห็นไหมล่ะถ้าไม่มีข้าคอยพ่นน้ำออกมาอยู่ตลอดเวลาเจ้าก็ไม่สามารถทำคลื่นสัตว์ข้ามาได้หรอกเฮ้ยให้มันรู้ซะบ้างว่าใครน่ะใหญ่เจ้าปลาวาฬยังคงหลงตัวเองไม่เลิกมันยังคิดอยู่ตลอดเวลาว่าท้องทะเลที่มันเห็นกันอยู่นั้นเกิดจากฝีมือการพ่นน้ำของมันมันจึงได้ว่ายน้ำวนไปวนมาแล้วพ่นน้ำออกมาอยู่ตลอดเวลาจนทำให้ท้องทะเลนั้นนึกหมั่นไส้ในการกระทำของเจ้าปลาวาฬจึงได้แกล้งว่าเจ้าปลาวาฬไปว่าเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าเจ้าน่ะเป็นผู้ที่ทำให้เกิดท้องทะเลแห่งนี้น่ะฮะก็ดียังไงเล่านี่นะเจ้าปลาวาฬนั้นได้ตอบไปทันควันพร้อมกับพ่นน้ำออกมาจากหัวของมันด้วยความแรงและมากกว่าปกติถ้าข้าไม่เป็นผู้ที่พ่นน้ำออกมาท้องทะเลแห่งนี้จะเอาน้ำจากไหนมาใช้อ่ะฮะเจ้าเนี่ยคิดบ้างนะเจ้าท้องทะเลจึงได้แกล้งซัดเอาคลื่นลูกใหญ่ๆซัดเจ้าปลาวาฬไปเกยตื้นอยู่ที่ริมชายหาดแห่งหนึ่งเจ้าปลาวาฬพยายามจะพ่นน้ำออกมาแต่ก็ไม่มีน้ำออกมาจากหัวของมันเลยและแล้วมันก็อยู่ในอาการสงบนิ่งไม่พูดเย่อหยิ่งหลงตัวเองเหมือนครั้งที่ผ่านๆมาดังนั้นท้องทะเลจึงได้เอ่ยกับปลาวาฬไปว่าทีนี้เจ้ารู้หรือยังอ่ะว่าน้ำที่เจ้าพ่นออกมานั้นน่ะมันมาจากไหนกันแน่เจ้าอย่าหลงผิดให้มากนักเลยเจ้าปลาวาฬน้ำทะเลแห่งนี้เนี่ยมันเกิดจากธรรมชาติต่างหากรู้ไว้ซะนะต่อไปจะได้เลิกคุยโอ้อวดให้อับอายซะเปล่าๆนะเฮ้ยเสียเวลาข้าจริงๆเจ้าปลาวาฬจึงได้แต่นั่งนิ่งเงียบและนอนแน่นิ่งด้วยความอับอายอยู่ที่ริมชายหาดแห่งนี้ก่อนที่จะขอร้องทะเลให้ช่วยซัดเอามันกลับลงไปในน้ำอย่างเดิม